เจ้าหัวใจไอคุปแต่งโดยนลินเรื่องย่อหลังปกฉันฝันไปหรือเปล่าพริมสาวสวยถามตัวเองอย่างไม่แน่ใจเมื่อสบกับดวงตาคมกริบสีทองของร่างสูงที่แนบชิดเสียจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจพาวร้อนผมรู้ว่าผมหล่อนะแต่นี่ไม่ใช่ความฝันแน่ๆคำตอบและรอยยิ้มนั้นช่างน่าหมั่นไส้นี่ไม่ใช่ความฝันแน่ๆแล้วและชายคนนี้ก็หลงตัวเองอย่างร้ายกาจฉันหมายถึงฝันร้ายต่างหากอย่าหญิงสาวตอบกลับอย่างหวนและสะบัดตัวออกจากอ้อมกอดแข็งแรงนั้นทันทีปากเธอก็ร้ายใช่ย่อยเสียเมื่อไหร่